อันนี้เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะฮะอันนี้เป็นกุ้งนะครับนี่ครับโอ้เต็มเลยครับตัวนี้สวัสดีค่ะก่อนได้เลยทานเองหรือว่าออเดอร์จ้านี่ครับจิ้มเปรี้ยวหวานเข้ากันดีมากนะครับยอดสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทะเลทอดสารแดงนะฮะนี่ครับก็ตรงนี้ก็อยู่ตรงถนนสารแดงนะฮะตรงถนนสารแดงพอดีนะฮะก็ออกจากรถไฟฟ้า MRT นะครับมาประมาณสัก400 เมตรได้นะฮะรถไฟฟ้าอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้ก็เป็นซอยนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านนะครับว่าเขาขายยังไงนะฮะสวัสดีครับผมอะไรคะก็ที่ร้านนี้ก็จะมีกุ้งทอดนะครับปูทอดปลาหมึกทอดนะครับทางร้านนี่ก็หยุดทุกวันจันทร์นะครับก็จะมีหลายราคานะครับมีชุดละ60 100 150 200นะฮะนี่นะครับนี่นะครับน่ารับประทานมากเลยนะก็เบอร์โทรที่ร้านนะครับ096686นะครับ4321นะฮะขายดีมากเลยนะก็จะขายพร้อมน้ำจิ้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับลูกค้าสั่งผ่านไหนคะขอโทษค่ะเราเป็นฮูดรหัสอะไรคะก็จะมีสั่งทางออนไลน์ด้วยนะครับที่ร้านนี้นะฮะอันนี้เป็นปลาหมึกใช่ไหมฮะปลาหมึกค่ะตัวเองนี่กุ้งปูปลาหมึกค่ะครับผมร้านขายบ่าย 3 ถึงกี่โมงนะฮะก็บ่าย 3ค่ะมีของทอดต่อไม่เรื่อยยัน2-3 ทุ่มเลยหลังของก็เริ่มมาเลยครับผมประมาณ3 ทุ่มนะฮะได้เลยจ้าครับมีแอปอะไรบ้างนะฮะยกเว้นฟู้ดแพนด้ากับของค่ะที่ยังไม่มีนะคะก็มีครบครับผมเข้าไปดูที่เพจก็ได้มันจะมีให้คลิกอยู่ค่ะครับก็เข้าไปดูที่เพจก็ได้นะฮะร้านทะเลทอดสารแดงนะถุงยิ้วไหนรวมไหมจ๊ะได้เลยจ้าอันนี้เป็นแก๊ปฟู้ดนะครับยิ้วรวมไหนทางร้านขาย2 ที่เหรอครับที่ร้านตรงนี้จะเปิดช่วงเย็นค่ะส่วนกลางซอยเนี่ยที่จะเปิดช่วงเที่ยงอ๋อแล้วจะเป็นช่วงการ6 โมงเลยก็คือร้านเดียวกันร้านเดียวกันตรงหัวมุมเนี่ยจะเปิดส่วนเย็นครับส่วนกลางซอยก็คือเที่ยงเปิดครับรวมกันได้จ้ะมีกุ้งปูปลาหมึกไซส์ก็จะเป็นตามสลับหน้าร้านเลยครับเมื่อกี้ไซส์เท่าไหร่นะ60แล้วป่ะฮะ60ครับโอ้60ในกล่องใหญ่เหมือนกันนะฮะได้เยอะนะเพราะว่าได้เยอะนะตั้งแต่20 กว่าปีแล้วร้านที่ร้านเนี่ยร้านนี้ขาย20 กว่าปีแล้วใช่ตั้งแต่คุณแม่ที่มารับช่วงต่อโอ้ครับผมรับช่วงต่อเป็นรุ่นที่2แล้วฮะครับขาย2 รุ่นแล้วนะฮะโอ้ขายดีจริงๆครับตั้งแต่มานี่ยังไม่หยุดเลยนะฮะวันเสาร์นี่เป็นรุ่นดำลูกค้าขาจ
ร้อนธรรมดาเอาปิดเยอะด้านนี้เลยจ้ะ ครับ รบกวนด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับยังกรอบสวัสดีจ้า 60กล่องนะครับเอารวมเลยครับผม อันนี้เป็นส่วนตัวเลยนะครับ ปลาหมึกเป็นส่วนเนื้อค่ะลูกค้า อ๋อมันส่วนเนื้อ ใช่นี่ปูกระต่ายอันนี้กินได้แบบทั้งตัวนะครับ แกะกระดองไม่น้อยซื้อค่ะซื้อไปเคี้ยวอย่างเดียว ทานได้หมดเลยนะฮะ เคี้ยวอย่างเดียวเลยจ้า ครับเดียวเดียวเลย ตัวแกะกระดองไม่ทอด ก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มใช่น้ำจิ้มร้านเป็นน้ำจิ้มสับปะรดค่ะ ครับ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานนะฮะเดี๋ยวผมเอาชุดเล็กรวมหนึ่งชุดนะครับ ครับ อันนี้น่ารักค่ะ 3 อย่างเลยครับ จ้าเป็นเรื่องนี้เลยสวัสดีค่ะทุกคนอันที่เราใส่ลูกไม่ทานเลยไหมใครหรือยังไง ทานเลยครับ น้องตายอันจิ้มกับตัว ไหนก็มาแล้วต้องลองชิมนะครับร้านนี้นะฮะร้านเด็ดนะครับสาระแดงเลยนะครับ สวัสดีค่ะก่อนได้เลย3 อย่างเล็ก2เอโคโอเค นี่นะฮะอันนี้60 บาทนะครับ ปุ๊บเท่าไหร่แม่พูดพูด นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะชิมที่ร้านนี้เลยฮะนี่ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวลองไม่จิ้มน้ำจิ้มดูก่อนนะครับว่าจะเป็นไงนะนี่ครับมาชิมด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับแป้งกรอบครับหอมปลาหมึกนะครับก็เขาจะมีรสชาติเลยนะครับเดี๋ยวลองจิ้มดูครับนี่ครับไม่จิ้มเปรี้ยวหวานเข้ากันดีมากนะครับยอด ทะเลทอดจ้าสวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นปูนะครับนี่ปูครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คือในข้างในก็สั่งโรที่ไปก็เป็นว่าแค่เหลือส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกันก็แล้วกันถึงหน้าร้านแต่ว่าพี่ต้องมา ทานได้หมดเลยครับกรอบ เนาะใช่แล้วไปสั่งให้ท่านไม่รู้แล้วก็รบกวนคัดหน้าจอที่นะคะ วันเด็ดเลยนี่เป็นกุ้งนะครับชิมกุ้งนะกรอบมากเลยยอด มันขึ้นของเราจะโอนตังค์ค่าของ ในค้างทำไม่หยุดเลยนะโอ้โหขายดีจริงๆครับ เอ็กนะเอ็กอยู่นะโอเค นี่ครับมาแล้วนะครับโอ้ยครับมาแล้ว3 กล่องเลยนะฮะนี่โอ้อันนี้เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะฮะชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะอันนี้เป็นกุ้งนะครับ
กุ้งนะครับอันนี่เป็นปูนะครับปูกำลังจะเทนะฮะนี่ครับโอ้เต็มแล้วครับตอนนี้เอาอะไรกุ้งกับปูจะกินด้วย อันนี้ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม ขา150 150นะฮะนี่นะฮะ แล้วก็มีปลาหมึกหนึ่งก็เหรอแล้วก็กุ้งปูค่ะเล็กนะกระป๋องจ้า287จ้า สุดเล็กนะครับอันนี้ 287 60 บาท กุ้งปูเท่าไหร่ 200 ต่อจ้าด้านหลังเรียกมาไหมสวัสดีจ้าไซส์ไหนคะสวัสดีจ้า เอาเล็กค่ะ3อย่างไหมคะเฟย์ค่ะอยากได้2 ซองนะคะเอา3 อย่างลดสั่งไว้100 ที่ไม่หยุดเครื่องนะสั่งแบบไม่มาเราใช่ไหมคะใช่ปะจำได้ป่ะที่พี่เขียนเลยเนี่ยเห็นว่าเดินเข้าเซเว่นด้วยอันนี้เข็มจ้าค่ะ102วันลดหนู102รวม60เลยตัวเอง3 อย่างรบกวนหน้าที่ลง3 อย่างบอกสิจากคนสวยรบกวนหน้านี้เลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะเด็กการรู้เปล่าสวัสดีจ้าด้านหลังกันเลยเนาะพี่ช่วยไม้ด้านหน้าดูก่อนได้เลยจ้า แม่คงจับไปเลยจ้าสำหรับใครที่อยากกินของทะเลที่ไม่ต้องไปถึงทะเลก็เชิญมาได้ที่เลยค่ะร้านทะเลทอดสาระแดงหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาก็สามารถสั่งผ่านในรีวิวได้ค่ะพิมพ์ว่าร้านทะเลทอดสาระแดงะ ครับผม ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ ร้านเปิด
ตั้งแต่ตอนเที่ยงร้านอยู่ตรงกลางซอยกับตรงหัวมุมเนี่ยร้านจะอยู่พอประมาณบ่ายสาม ครับ มีของเพิ่มเติมไม่เรื่อยยัน2 ทุ่มหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้ที่ 0966864321 จ้า โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ครับผมครับสวัสดีครับ ได้จ้า